วัสดีครับพี่น้อง ALCC ทุกท่านและพี่น้องที่อยู่ทางอินเทอร์เน็ตนะครับวันนี้ก่อนที่ผมจะลงคลิปคำพยานการปลดปล่อยการรักษาโรคผมอยากจะมาหนุนใจพี่น้องนะครับไม่อยากให้พี่น้องเป็นกองเชียร์ไม่อยากให้พี่น้องทำไมครับรู้สึกตื่นเต้นและเป็นแค่คนชมที่ตบมือผมอยากเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้องผ่านมือของพี่น้องซึ่งหลายคนได้เอาไปปลดปล่อยความเชื่อแล้วพี่น้องและเขาเห็นการอัศจรรย์นะครับต่างๆมากมายผ่านทางมือของเขาผ่านทางพันธกิจของเขาพี่น้องและนี่คือสิ่งที่สำคัญซึ่งเป็นหัวใจของผมว่าผมอยากสอนให้คริสเตียนเข้มแข็งและเติบโตและทำไมครับเป็นคนงานที่พระเจ้าใช้การได้มีเรื่องราวเรื่องตอนหนึ่งที่ผมเอาไปแบ่งปันในกลุ่มเซลล์กลุ่มย่อยที่ผมบอกกับพี่น้องว่าเมื่อพระเยซูเสด็จลงเรือกับเหล่าสาวกปรากฏว่าระหว่างอยู่ในทะเลสาบใช่ไหมครับก็เกิดพายุเกิดขึ้นเหล่าสาวกก็มีความกลัวแล้วเขาลนลานและเขาเริ่มต้นต่อว่าและไปปลุกพระเยซูว่าทำไมพระองค์ไม่สนพระทัยในชีวิตของเขาพระเยซูก็ลุกขึ้นมาห้ามลมพายุและพระเยซูทรงตำหนิเหล่าสาวกทำไมพวกเจ้ากลัวพวกเจ้าไม่มีความเชื่อหรือพี่น้องครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราทั้งหลายจำเป็นต้องเติบโตในความเชื่อพูดพร้อมกันครับเติบโตในความเชื่อมีบทเรียน 2-3 บทเรียนที่สำคัญผ่านทางพระคัมภีร์ตอนนี้ซึ่งผมอยากจะท้าทายหนุนใจพี่น้องในเช้าวันนี้ประการที่1พระเยซูไม่ได้ตำหนิว่าทำไมไปปลุกพระองค์แต่พระองค์ทรงตำหนิที่พวกเขาลนลานและกล่าวทำไมครับบอกว่าพระองค์ไม่ห่วงใยเขาพระองค์ไม่ใส่ใจเขาพระองค์ไม่ได้ตำหนิที่เหล่าสาวกไปปลุกพระองค์แต่พระองค์ตำหนิที่พวกเขานั้นไปวิงวอนด้วยท่าทีของความวิตกกังวลท่าทีของการต่อว่าดังนั้นถ้าเรามีความเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้ช่วยเราได้แทนที่เราจะตำหนิแทนที่เราจะต่อว่าแทนที่เราจะพูดด้วยน้ำเสียงของความวิตกกังวลเราจะไปหาพระองค์ด้วยความเชื่อไปอ้อนวอนไปวิงวอนไปพูดกับพระองค์ด้วยท่าทีแห่งความเชื่อเหมือนหลายๆคนที่ไปหาพระองค์เห็นไหมครับประการที่2พระองค์ทรงตำหนิเรื่องความใช่ไหมครับความสงสัยความเชื่อของเขาทำไมสิ่งที่เขาเรียนรู้การอยู่กับพระองค์ทำไมเขาไม่มีความมั่นใจท่ามกลางอุปสรรคและปัญหาว่าพระองค์จะไม่ปล่อยให้เขาตายหลายครั้งที่พระเจ้าเงียบเป็นการวัดความเชื่อของเราว่าเราเชื่อไหมว่าชีวิตที่มีพระเจ้าพระองค์จะไม่ปล่อยให้เราตายพระองค์ต้องการให้เราลุกขึ้นสั่งพายุเหมือนกับพระองค์พระองค์เป็นต้นแบบแห่งความเชื่อจากอดีตที่ผ่านมาที่พระองค์ทำการอัศจรรย์ต่างๆมากมายเหล่าสาวกได้ลิ้มรสการอัศจรรย์ต่างๆแต่เหล่าสาวกไม่สามารถนำความเชื่อเหล่านั้นมาทำไมครับมาเป็นการปฏิบัติในชีวิตของเขาเมื่อเขาเผชิญบางสิ่งบางอย่างที่เกินประสบการณ์ของเขาที่พระเจ้าต้องการให้เขามีประสบการณ์ใหม่เพราะพวกเขาไม่เคยทำไมครับสั่งลมพายุเขาอาจจะเคยขับผีเขาอาจจะเคยรักษาโรคแต่เขาไม่เคยมีประสบการณ์เหล่านี้ใช่ไหมครับพระองค์ก็มีสถานการณ์บางอย่างที่จะฝึกฝนความเชื่อของพวกเขาแทนที่พวกเขาจะลุกขึ้นและเรียนรู้จากการสั่งเห็นไหมครับปัญหาบางอย่างเราไม่ได้ไปวิงวอนขอพระเจ้าช่วยอย่างเดียวเราสามารถขอพระเจ้าช่วยบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่พระองค์ทำไมครับกำหนดพระองค์ไว้เพื่อให้เราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์เราขอพระองค์ช่วยได้บางสิ่งบางอย่างเรามีพระองค์อยู่ในชีวิตเราแล้วในตัวเราแล้วพระองค์ต้องการให้เราลุกขึ้นสั่งมันลุกขึ้นเรียนรู้จักใช้สิทธิอำนาจดังนั้นพระเยซูบอกเมื่อพระองค์ให้สิทธิอำนาจแก่เหล่าสาวกพระองค์บอกว่าจงไปสั่งสอนและขับผีให้ออกจงเชื่อว่าเราอยู่กับเจ้าการที่เราสั่งการที่เราพูดสั่งโลกสั่งผีสั่งปัญหาการเงินต่างๆนั่นแสดงให้เห็นว่าเรามีความเชื่อว่าพระเจ้าอยู่กับเราดังนั้นผมถึงบอกเมื่อเราขับผีเราไม่บอกพระเจ้าขอให้ผีออกขอให้ผีออกพระเจ้าบอกลูกเอ๋ยเราอยู่กับเจ้าเรียนรู้จักว่าเจ้าคือลูกของกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่เรียนรู้จักว่าพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่อยู่กับเจ้าลุกขึ้นและสั่งมันซะนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่พระเจ้าบอกจงออกไปทำไมรักษาโรคจงฝึกสั่งโรคจงฝึกในการสั่งวุฒิวิญญาณชั่วเราอยู่กับเจ้าแน่นอนพระเจ้าใช้แต่ละคนมีกำลังความเชื่อที่พันธกิจที่ไม่เหมือนกันที่ต่างกันพระเจ้าก็ให้เราตามกำลังความเชื่อตามการทรงเรียกของพระเจ้าแต่โดยพื้นฐานพระเจ้าอยู่กับเราเรามีสิทธิอำนาจที่จะสั่งเห็นไหมครับดังนั้นนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ2ประการแล้วใช่ไหมครับพี่น้องและประการที่3คือฟังดีๆความเชื่อของเราสามารถช่วยนอกจากตัวเราให้รอดได้แล้วสามารถช่วยคนอื่นได้ด้วยเรือของเราสาวกที่มีพระเยซูมีปัญหา
เหมือนจะทำไมครับพังจะล่มกลางทะเลสาบเขาลุกขึ้นเขาสั่งเรือเขารอดแต่ถ้าพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ดีๆมีเรือหลายลำตามเข้ามาเจอปัญหาเดียวกันแต่การที่พระเยซูลุกขึ้นสั่งด้วยความเชื่อฤทธิ์อำนาจของพระเยซูไม่ได้ช่วยเรือของสาวกเท่านั้นแต่ช่วยเรือลำอื่นๆที่อยู่ล้อมรอบพวกเขาด้วยที่เจอปัญหาเดียวกันดังนั้นความเชื่อในชีวิตของเราไม่ใช่แค่เชื่อให้ตัวเองรอดพ้นเท่านั้นแต่ความเชื่อของเราทำให้ตัวเราพ้นแล้วและสามารถเอาไปช่วยคนอื่นได้สามารถไปปลดปล่อยคนอื่นได้สามารถไปทำไมครับเยียวยารักษาคนอื่นได้ดังนั้นถ้าพี่น้องไม่เริ่มต้นลุกขึ้นสั่งด้วยความเชื่อลุกขึ้นขอด้วยความเชื่อไม่ใช่ความวิตกกังวลลุกขึ้นทำไมครับช่วยคนอื่นด้วยความเชื่อพี่น้องครับสิ่งเหล่านี้การอัศจรรย์จะไม่เกิดขึ้นเลยเริ่มต้นจากตัวของท่านความกลัวเกิดขึ้นเพราะว่าเราไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าในความรักไม่มีความกลัวพระคัมภีร์บอกชัดเจนถ้าเรารู้จักพระเจ้าเรามีความสัมพันธ์ผูกพันกับพระเจ้ารู้ว่าพระองค์เป็นใครเราอาจจะมีความวิตกกังวลแต่เมื่อเราคิดถึงย้อนระลึกถึงการอัศจรรย์ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าระลึกถึงว่าพระองค์เป็นใครความเชื่อเราจะถูกหล่อหลอมมัดไว้รวมกันเป็นพลังดังนั้นดาวิดพูดถูกครับข้าพเจ้าเงยหน้ามองดูภูเขาอะไรภูเขาที่ประทับอยู่ของพระเจ้าข้าพเจ้าระลึกถึงการอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์และเริ่มต้นผูกความเชื่อขับความวิตกกังวลออกไปผูกความเชื่อไว้รวมกันและการอัศจรรย์เกิดอย่าให้มารใส่ทำไมครับลูกธนูของมันโจมตีความเชื่อของเราจนเราผูกความเชื่อของเราไว้กับพระเจ้าไม่ได้จนเราลืมการอัศจรรย์ของพระเจ้านั่นเป็นสาเหตุที่ทำไมเราถึงอ่านพระคัมภีร์และระลึกถึงการอัศจรรย์นั่นเป็นสาเหตุที่ทำไมเราถึงเริ่มต้นนับพระพรของพระเจ้าระลึกถึงความรักความยิ่งใหญ่ความสัตย์ซื่อของพระเจ้าในอดีตและเมื่อเราเผชิญศัตรูข้างหน้าที่เราไม่เคยเผชิญมาก่อนเหมือนเหล่าสาวกเผชิญพายุที่ไม่เคยเผชิญมาก่อนเราจะมีความเชื่อที่เข้มแข็งที่สามารถสั่งปัญหาที่เราไม่เคยเผชิญมาก่อนได้ให้มันสยบต่อหน้าเราผมเองก็ไม่เคยอธิษฐานเผื่อคนที่เป็นโรคหลายโรคแต่ผมกลับไปนับพระพรขับพี่ออกรักษาโรคนี้พระเจ้าอยู่กับเราและไอ้สิ่งนี้ทำไมเราจะทำไม่ได้ในพระนามพระเยซูฝึกฝนใช้ความเชื่อครับดังนั้นอย่ากลัวเรียนรู้จักพระเจ้ามากขึ้นและเรียนรู้จักที่จะขอด้วยความเชื่อไม่ใช่บ่นกับพระเจ้าเรียนรู้จักที่จะสั่งด้วยความเชื่อเรียนรู้จักที่จะใช้ความเชื่อของตัวเองเป็นพรไปยังคนอื่นขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับสวัสดีครับ